หนึ่งการแข่งขันที่เขามักจะจัดกันก็คือการแข่งขันที่เป็นศักดิ์ศรีของ2หมู่บ้านที่นี่เลยที่จังหวัดกำแพงเพชรไปดูลีลาของศึกนี้กันเลยครับคุณผู้ชมพาไม่ผิดจังหวัดเล่าใหม่อีกทีที่จังหวัดเพชรบูรณ์มันเพชรเหมือนกันมันเพชรเหมือนกันเพชรบูรณ์ครับคุณผู้ชมครับที่ตำบลวังหินอำเภอวังโป่งจัดกันที่บริเวณลานวัดยางงามโอ้โหที่ยืนอยู่นี่ผู้ใหญ่บ้านนะผู้ใหญ่บ้านของ2หมู่บ้านก็คือหมู่15กับหมู่2หมู่15นี่ส่งผู้ใหญ่โก้มาส่วนหมู่ที่2เนี่ยส่งผู้ใหญ่พจน์มาโอ้โหระดับผู้ใหญ่มาปะกันเลยนะจ๊ะงานนี้ไม่มีใครยอมใครแล้วครับเพราะว่าเหล่าบรรดาลูกบ้านก็มาเชียร์เพราะฉะนั้นมันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีใช่แล้วพอขึ้นไปบนเวทีในการต่อยมวยทะเลเนี่ยแหละครับนี่ก็ต่างคนต่างยับออกลีลาแล้วก็พากันลงไปเลยทั้งคู่อย่างพร้อมเพรียงเขาสามัคคีกันนะคะคุณถูกต้องคือสร้างความสามัคคีอย่างที่น้องใบตองบอกตกก็ตกพร้อมกันใช่ต่อยก็ต่อยด้วยกันจ้านี่ออกจะสโลโมนิดนึงเขาต่อยเลยเขาจิ้มกันนะคะหยอกล้อหยอกล้อนี่ไงตัวเองกระหนุงกระหนิงเตงหล่นแล้วตัวสนุกสนานไอตอนหล่นก็ตกแล้วจ้าไปด้วยกันนะจ๊ะสโลโมชั่นที่ว่ามันไม่ใช่แค่ต่อยมวยทะเลนะลีลาของคนภาคสิครับจ้างมา100แต่เล่นนี่โอ้โหเป็นพันมันขนาดไหนไปดูไปฟังเสียงแกดูฮะโอ้โหภาคมันมากนะคะเสียงแหบเสียงแห้งถ้าตอนนั้นมีน้ำขิงแล้วก็ช่วยเอาไปให้แกด้วยนะครับเพราะว่ามีหลายคู่ไงไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมใช่เพราะว่าคู่ต่อมาเป็นเหล่าบรรดาลูกบ้านจูงไม้จูงมือกันขึ้นไปแสดงฝีมือบ้างนี่สักยันมาเลยนะน่าจะเป็นสักยันหลวงปู่เข็มค่ะโอ้โหอภินิหารมาอีกแล้วจะช่วยได้ไหมเนี่ยไม่น่าจะช่วยได้เพราะว่าดูจากภาพและท่าทางแล้วต่างฝ่ายต่างก็พากันลงทะเลเหมือนกันเนี่ยครับคือแข่งขันกันแบบนี้นะเป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคีไม่ได้เน้นกันที่ผลแพ้ชนะแต่ประการใดให้ทั้ง2หมู่บ้านเนี่ยรักใคร่ปรองดองกันเพราะว่างานนี้เขาจัดหลังจากที่เขาได้ร่วมกันทอดกฐินสามัคคีประจำปีเป็นที่เรียบร้อยของทั้งหมู่ที่2และหมู่ที่15ค่ะที่นี่ครับที่ตำบลวังหินอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ย้ำกันตรงนี้อีกทีคือแต่ละพื้นที่แต่ละหมู่บ้านเขาก็จัดงานที่แปลกแล้วก็แตกต่างกันออกไปแต่ทั้งนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อเป็นการให้ชาวบ้านเขาได้ออกมาทำกิจกรรมร่วมกันและเป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคีนั่นเองก็ผู้ใหญ่นี่ลงมาต่อยเองเลยอ่ะคุณก็น่าจะเป็นกิจกรรมดีๆที่สร้างความสมัครสมานสามัคคีกันในชุมชนด้วยนะคะ